Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. นี่ครับครับขอบคุณครับ อันนี้ลงฝั่งนู้นได้ไหมครับล ได้ ง ครับ